เต้นอูดูโอ powered by Tross Tross Roll On Shower Blast ทุก move หอม fresh reset ความสดชื่น Midas Window Film เบียร์สิงห์ยางมิชลินยางที่เต้นอูดูโอเลือกใช้ Heritage Motoring Club, automotive inspired enthusiasts. โอเควันนี้ก็ตามรอยพี่เต้นเอาคาเยนที่ขับไปสตุตการ์ดมาทำสีจริงๆเพราะจริงๆรถคันนั้นเนี่ยสีขาวตอนที่ซื้อมาแล้วก็ได้รถมา2เดือนก่อนเดินทางก็ทำเมคานิกทำช่วงล่างทำอะไรทั้งหมดโดยที่ไม่ได้ทำสีแต่อยากเปลี่ยนสีอยู่แล้วก็เลยแรปสติกเกอร์สีเขียวแล้วก็แรปลายดอกมะลิแล้วก็เดินทางเลยทีนี้ กลับมาคันนี้เนี่ยก็ผมเก็บไว้ใช้นานแน่ๆก็เลยจะทำสีไปเลยคุณหมวยมารับเองเลยดูคุณหมวยฮัลโหลคุณหมวยฮัลโหลคุณหมวยมารับเองสวัสดีครับโอ้โหคุณหมวยมารับเองเลยกำลังสวัสดีครับต้อนรับค่ะไปเรามาที่ปอร์เช่บางนาเหมือนไปสตุตการ์ดอีกรอบเลยนะโอเคไปวันนี้เรามาปอร์เช่บางนาหาคุณหมวยเหมือนเดิมนะครับเราตามรอยพี่เต้นสวัสดีครับเราตามรอยพี่เต้นนะไปคุณหมวยเรารถส่งมาแล้วค่ะใช่ค่ะไปดูกันก่อนเป็นเกียรติเหลือเกินมะลิเป็นไงลูกมะลิก็จะกระดำกระด่างหน่อยนะครับเพราะว่าตอนไปเนี่ยทำไม่เสร็จคือแปะโป่งไปได้เกลาไปได้หน่อยนึงก็ไปเลยยังไม่ถูกใจนี่ก็มีการแก้โป่งมาให้มันเข้ารูปมากขึ้นแล้วก็ดูดีขึ้นนะครับก็จะเห็นว่ามีการลื้อๆนิดๆหน่อยๆมาจริงๆคันนี้เป็นสีขาวแล้วก็อย่างที่พูดเมื่อกี้คือว่ามันทำไม่เสร็จตอนไปเนี่ยเราเลือกที่จะไปทำเรื่องของการเซอร์วิสพวกเมคานิคอลมากกว่าที่จะทำเรื่องของสีตัวถังนะครับแต่กลับมาคันนี้มันอยู่กับผมแล้วล่ะคงไม่ได้ไปไหนล่ะก็ทำสีเก็บเลยเห็นไหมก็จะมีแก้ส่วนที่เคยแก้ไว้คราวที่แล้วนะแก้ต่ออีกหน่อยก็กลับเข้ามาละโอเคมาเจอคุณสงกรานต์นะครับผู้จัดการฝ่ายซ่อมสีตัวถังสวัสดีครับก็วันนี้เอามาเปลี่ยนสีรอบคันใช่ครับสำหรับในการเป็นสีอันนี้คือเราจะใช้ระยะเวลาประมาณไม่เกิน1 เดือนนะครับตัวนี้เดือนเดียวเองเหรอเร็วมากนะใช่ครับเดือนเดียวนี่คือเร็วมากๆใช่ครับเพราะว่าตัวนี้คือถ้าไม่มีการเป็นอะไรเราเปลี่ยนเฉพาะสีอย่างเดียวนั่นเนี่ยก็คือเราจะระยะเวลาของการทำงานอยู่เพราะมันรถใหม่ด้วยแหละมันก็เลยยังไม่ผูกครับถ้ารถรุ่นเก่าอาจจะใช้เวลานานเพราะมีปะผูกนิดนึงใช่ครับใช่ครับเดี๋ยวเราไปดูตัวรถกันก่อนไหมว่าทำตรงไหนอะไรยังไงได้ครับก็อันนี้จริงๆผมไม่ต้องเขาเรียกว่าอะไรไม่ต้องปรับสีทั้งคันหมายถึงว่าก็แค่เปิดมาเห็นเป็นสีนี่ก็พอแล้วไม่ต้องแบบยกเครื่องทำข้างในอะไรคงไม่ต้องนะครับก็ตามขอบประตูพวกนี้ฮะแล้วก็อาจจะขอบข้างในตรงส่วนนี้เพราะว่าไม่งั้นถ้าเกิดมันยังสีเดิมอยู่เดี๋ยวมันเห็นใช่ครับเราต้องเก็บสีบริเวณขอบด้วยทั้งหมดเลยใช่ไหมครับใช่ครับซึ่งอันนี้คือมันไม่ต้องถึงกับรื้อเขาเรียกว่าอะไรไม่ต้องแบบยกเครื่องอะไรใช่ไหมไม่ต้องยกเครื่องครับตัวนี้นะครับแต่ว่าอาจจะมีการถอดชิ้นส่วนบางชิ้นที่มันเป็นรอยต่อของตัวนะครับอย่างเช่นมือเปิดประตูนะครับแล้วก็กระจกมองข้างแล้วก็เป็นคิ้วตัวนี้เพื่อว่าในการทำสีน่ะสีจะได้เป็นเนื้อเดียวกันจะได้ไม่มีรอยต่อก็คือพวกชิ้นอย่างเงี้ยต้องถอดใช่ครับเพราะว่ามันต้องแยกชิ้นทำต้องแยกชิ้นทำแล้วก็มีบริเวณของอาจจะเป็นถอดเรื่องของกันชนหน้ากับกันชนหลังนิดนึงกันชนหน้ากันชนหลังนิดนึงเนาะร่องฝากระโปรงอะไรพวกนี้เนาะอันนี้จะฝากระโปรงหน้านี่จะไม่ถอดใช่ไหมมันจะมีตรงร่องของฝากระโปรงที่อย่างเงี้ยมันจะมองเห็นจากข้างนอกครับเนี่ยใช่ไหมมันจะมองเห็นจากข้างนอกใช่ครับตัวนี้เราจะเก็บสีให้ด้วยโอเคใช่ครับตรงนี้เนี่ยนะนี่ยังสีขาวอยู่ใช่ครับอันนี้เราเก็บสีให้แล้วก็ภายในอันนี้ฝากระโปรงนี่ก็คือสติ๊กเกอร์ถ้าจะเอาไว้ก็จะต้องติด
ติดกับสติกเกอร์อีกทีหนึง อ๋อได้ครับ แต่ว่าถ้าเกิดได้ผมเก็บสีอาจจะต้องแกะสติกเกอร์ออกครับ อ๋อ เพราะว่าอยากเก็บสติกเกอร์ไว้ให้ผมพ่นสีเดียวกับตัวรถเลยก็เดี๋ยวผมจะแปะตัวนี้เก็บไว้ให้ อ๋อครับก็อยากเก็บสติกเกอร์ไว้ไม่อยากแกะเพราะอันนี้เป็นสติกเกอร์ที่ไปทริปที่เยอรมันที่ประเทศต่างๆ ซึ่ง ได้ เราแปะตอนเดินทางจริง ได้ เลย จะกัน ก็ ไม่ได้ นะครับก็รบกวนกันแล้วก็ถ้ามันไม่ไหวจริง ๆ จะต้องเหลือตรงกลางขาวก็ผมก็ไม่มีปัญหาอะไร ได้ครับ เพราะจริงๆคันนี้คงอยู่กับผมแหละมันไม่ได้ไปไหนหรอก มันจะอยู่กับผมไปชั่วชีวิตผมแล้วล่ะได้ครับโอเคนี่นะแล้วยังมีเศษซากอารยธรรมของเราเหลืออยู่นะครับเดี๋ยวต้องเก็บกลับบ้านไปนะสติกเกอร์กับบล็อกน็อต ครับผม ต่างๆนานาของผมเก็บมาแหมบอกให้อาร์ตเอาออกอาร์ตก็ออกไปหมดนี่ไงยังมีถุงเก็บของอยู่เลยเนี่ยไม่เป็นไรเดี๋ยวผมเอาถุงใส่ของ เก็บกลับบ้านได้เลยโอเคแล้วคันนี้มีอะไรน่าห่วงไหมครับ สำหรับคันนี้นะครับก็รถยังไม่เก่ามากนะครับคือไม่น่ามีอะไรน่าห่วงเพราะว่าเราถอดชิ้นส่วนที่บางชิ้นที่เราต้องถอดจริงๆแล้วการประกอบเข้ามาเนี่ยก็คือจะไม่ค่อยมีความเสี่ยง ครับอย่างนี้เรามาพูดเรื่องสีรถกันดีกว่า เพราะว่าอันเนี้ยไม่ใช่สีสแตนดาร์ดปอร์เช่ ใช่ครับ ครับทางนี้คุณสงกรานต์มีวิธียังไงทำให้มันแบบออกมาแมทชิ่งสีได้ผมเห็นเขาวที่แล้วพี่เต้นมามีการวัดสี ใช่ครับ ใช่ไหม ใช่ครับ ใช่ไหมมันต้องมีเครื่องมาวัดสีใช่ไหมครับ วัดสีตอนนี้ถ้าเกิดจะใช้สีเดียวกับที่เราแรปออกมาด้านนอกตัวเนี้ยมันจะค่าวัดจะวัดไม่ได้ดังนั้นผมต้องหาโค้ดตัวนี้ก่อน อ๋อ เพื่อในการพ่นเทียบ ครับ เพื่อให้ว่าใกล้เคียงกับตัวนี้มากที่สุด เอาเครื่องวัดมาวัดก่อน แล้วก็ค่อยดูว่าประมาณไหน ครับตัวนี้ คือจริงๆจะบอกว่าสติกเกอร์พวกเนี้ยอันหนึงที่ต้องเปลี่ยนก็คือว่าสีพอมันโดนแดดเยอะๆเนี่ยจะสังเกตว่าสีมันไม่เท่ากันละ ใช่ ฮะเนี่ยเห็นชัดเลยเนี่ยไอ้ตรงเนี้ยที่มีเคยมีแร็กอยู่เนี่ยจะเห็นเลยว่ามันคนละสีกันเลย ใช่ ผมว่าจริงๆสีที่เหมือนเดิมที่สุดอะคือสีตรงคอนโซลนี้เพราะมันไม่โดนแดด จนไปไหนเนี่ย ใช่คือสีที่ไม่โดนแดดที่สุด ก็เดี๋ยวคงต้องฝากทำชิ้นนี้ด้วย ใช่ครับอันนี้เราคุยกับทีมมาเรียบร้อยแล้ว โอเคเยี่ยมเลยครับ เพราะว่าเราแรปมาตัวเนี้ยถ้าเราติดมาหลายๆปีแล้วเนี่ยเวลาเราแกะสติ๊กเกอร์ตัวนี้ออกมันจะทำให้แลกเกอร์ชั้นนอกดูแบบร่น อ๋อ ซึ่งมันก็ต้องยังไงก็ต้องทำสี ครับ ซึ่งถ้าเกิดเรามีการแพลนในการเปลี่ยนสีตัวเนี้ยก็คือมันก็ง่าย ก็รูปไปเลยทีเดียว ครับ โอเคอีกเรื่องหนึ่งที่อาจจะต้องฝากด้วยคือปีกหลังคันนี้มันไม่ค่อยสมมาตรจริงๆแล้วเพราะว่าพูดตรงๆว่ามันเป็นปีกซื้อมาจาก eBay แล้วก็ใส่จะเห็นว่ามันไม่ตรงมันบิดอ่ะตัวไฟเบอร์มันบิดอ่ะ ครับผม อาจจะต้องรบกวนฝากแต่งนิดนึง ได้ครับ นะครับอาจจะต้องมีตัดประกอบใหม่อะไรก็ได้เลยเพราะว่ามันเป็นไฟเบอร์ซื้อ eBay ใช่ คันนี้ใช้เวลาประกอบ 2 เดือนแล้วไปเลยครับก็ให้เวลากับทางช่างเขาเยอะหน่อยทำเรื่องอื่นมานะครับเดือนนึงเสร็จแล้วคุณสงกรานต์ ก็เราพยายามให้มันใกล้เคียงที่สุดตัวนี้นะครับอาจจะมีเหลือได้นิดหน่อยครับแต่ว่าก็คือถ้าเกิดตามเกณฑ์ก็อยู่ประมาณ1 เดือน อ๋อได้ครับได้สติกเกอร์ผมไม่ค่อยห่วงสติกเกอร์ตัวถังเนี่ยผมมี ครับ เพราะตัดเองหมดพวกนี้มีเปลี่ยนได้ใหม่หมด ก็ต้องดูว่าคุณหนุ่ยผมจะสามารถแปะมะลิกลับไปเหมือนเดิมเป๊ะๆได้หรือเปล่าหนุ่ยดูไว้นะเว้ยเอาให้เหมือนนะน้องนะใช่ เราก็ต้องถ่ายรูปเก็บไว้แล้วก็ให้แปะเหมือนเดิม ใช่เขาเป็นคนแปะเขาไม่น่าพลาดหรอกเดี๋ยวแต่ก็ไม่แน่ แต่ก็ ถ้า ไม่ เกิด แน่ ถ่ายเก็บไว้ก็ดีครับ ได้ครับ เพราะว่าเราจะได้รู้ว่าตำแหน่งเนี้ยสติ๊กเกอร์อยู่ตรงไหน อ่า แล้วแปะกับพื้นที่เดิมมันจะได้อยู่ตำแหน่งเดิม ดีเลย ครับ ได้เลยครับโอเคขอบคุณคุณสงกรานต์นะครับ ครับผมขอบคุณมากนะครับ หน้าตาคุ้นเคยนิดนึงนะครับพี่ป๊อกนะครับที่มาวัดรถพี่เต้นคราวที่แล้วนะครับจะรบกวนวัดรถผมด้วยคอนโซลกลางได้ไหมพี่ พื้นที่ตอนทุกคนที่วัด มันแคบไปใช่ไหมพี่ แต่ว่ามันแคบไปมีขนาดนั้น
ขึ้นไหมพี่ เดี๋ยวเราจะเอาเข้าคอมเพื่อหาค่าของสูตรสีอีกทีหนึง อ๋อ แต่ตอนนี้มันเซตหาสูตรแล้วขออีกที เรียบร้อยครับ ขึ้นไหมพี่ จะต้องเข้าเครื่องเพื่อหา อ๋อ ต้องเข้าเครื่องดูก่อน ค่าที่ ได้ครับ โอเค แล้วตรงนี้ที่สแกนเราจะสแกนหาที่ว่าสูตรสีเนี่ยมันมีตัวไหนบ้าง อ๋อ มีสี มี ใช่ฮะ สีไหนจำนวนเท่าไหร่ ใช่ฮะแต่ตรงเนี้ยผมไม่แน่ใจว่าเครื่องเนี่ยจะอ่านได้ประมาณเท่าไหร่ เพราะมันเป็นสติ๊กเกอร์สี อ๋อ โอเค โอเค ใช่ครับ มันอาจจะออกมาไม่เป๊ะ ใช่ครับครับเป็นนิดนึงแต่เราก็จะทำให้แบบใกล้เคียง ครับ ไม่เป็นไร เพราะมันไม่ใช่สีเบอร์โรงงานอยู่แล้ว ใช่ ยังไงก็ไม่มีใครรู้ ได้ครับ ทำไมมันเหมือนมันมีสติกเกอร์เพิ่มมาจากไหนวะเนี่ย เพราะมันเคลือบใสหลายชั้นด้วยเปล่าพี่ ใช่ครับ ลอกก่อนเลยไหมพี่ คุณหมวยลองถ่ายรูปเมื่อกี้เข้าไปดู แล้วก็ถามเจมินายว่าอันเนี้เพนทูแซมเปิลเนี่ยชื่ออะไร ปรากฏว่ามันบอกว่ารถที่ขับไปแบงคอกสตุตการ์ดโอ้โหนี่ไงสิงหาเคอร์แมกกาซีนเอพิกโรดทริปปิ้งดีแคลกิฟต์เอเวย์โอ้โหแต่ไม่มีชื่อให้นี่นะครับ ก็แต่ก่อนเรามารถยังไม่เต็มเบย์นะ ตอนนี้ก็แทบจะครบเบย์นี่เรามาห้องผสมสีจริง ๆ เลยนะครับ เพราะว่าถ้าตอนทำงานจะเป็นอย่างนี้นะจดสูตรจดอะไรด้วยประมาณนี้ เอาแน่นอนครับ ห้องทำงานต้องรกนิดนึง ตอนเย็นนี่จะแต่งกิ๊กเลยอ่ะ อันนี้เราก็เอาเครื่องใส่เข้าไปแล้วให้ความอ่าน ใช่ครับ อ๋อครับ คือเขาก็จะบอกว่าใส่สีเท่าไหร่ ใช่ฮะ สีอะไรเท่าไหร่อย่างนี้ใช่ไหมพี่ ถูกต้องครับ แล้วเราก็วัดด้วยน้ำหนักของสี คือถ้า นี่ไงเป็นตะช่างละเอียด มาลุ้นกันนะครับว่าสีจะออกมาไหม มา อุ้ยมาชิโยโอ้ยโอเคใกล้เคียง อย่างนี้เราต้องพ่นออกมาก่อนใช่ไหมพี่ เพราะว่าถ้าดูในคอมผมว่าสีมันจะเพี้ยนใช่ไหม คือเราจะต้องดูหน้าสีดูอะไรให้เรียบร้อยก่อน อ๋อ ไม่น่าใช่สีปอร์เช่นะพี่ ใช่ครับเพราะว่ามันขึ้นปอร์เช่เรียบร้อย อ๋อโอเค คือเอาเฉพาะแค่ปอร์เช่เท่านั้น ไม่ได้เลย ไม่ได้เลยใช่ ไม่ ไหม ได้เลย นี่เราต้องผสมเอง ใช่ต้อง แบบวิธี แล้วก็จะดูแบบโทนหน้าเขาก่อนอาจจะใช้เวลานิดนึง ครับ เราก็ผสมเบื้องต้นเหมือน ใช่ เหมือน เบื้องต้น เหมือน ก่อนแล้วก็ทำแผนขึ้นมาให้ แล้วก็ดูว่าใกล้เคียง ความพึงพอใจแล้วก็ไปเทียบกับตัวรถ โอเค ประมาณนี้ ได้ครับพี่งั้นเดี๋ยวค่อยมาดูเพจสีกันอีกทีนึง ใช่ครับ โอเค ใช่แล้วเราคือไม่แน่ผมอาจจะค้นหาแบบของทั่วไปก่อน อาจจะดูยี่ห้ออื่นเผื่อมี ใช่ ก็นะครับมันตากแดดมาเยอะ สีมันก็คง ไม่ค่อยเหลือ มันก็จะดูจางๆนิดนึง ก็กวนพี่เขาอีกแล้วโอเคเดี๋ยวไว้เราค่อยกลับมาดูกันอีกรอบ
แล้วเดี๋ยวเรามาพบกันใหม่นะลูกเป็นเด็กดีนะครับอดทนให้พี่เขาเปลี่ยนสีนะลูกนะเดือนเดียวพี่เขาบอกก็คือจะเป็นขั้นตอนในการเตรียมพื้นนะครับซึ่งจะมีพนักงานต้องขัดสีของเก่าออกทั้งหมดนะครับเพื่อการเตรียมพื้นในการพ่นสีจริงทีนะครับอันนี้ก็คือชิ้นส่วนรถยนต์ที่เรารอทำการพ่นสีเนื่องจากว่าเราทำการเตรียมพื้นเสร็จเรียบร้อยหมดแล้วนะครับส่วนด้านหลังนี้นะครับก็คือในการพ่นสีจริงนะครับสำหรับตัวรถลูกค้านะครับซึ่งในการเปลี่ยนสีรถตัวนี้นะครับเราจะทำการพ่นสีทั้งหมด2รอบนะครับเพื่อในการกลบสีพื้นเนี่ยให้มันมิดชิดมากขึ้นนะครับเดี๋ยวเราจะมีการพ่นแลกเกอร์หรือเรียกว่าเคลียร์นะครับเพราะว่าเพื่อจะเพิ่มความเงาให้กับเนื้อสีของชิ้นส่วนแต่ละชิ้นอีกทีนึงครับสำหรับรถที่ทำสีเสร็จเรียบร้อยแล้วและประกอบเรียบร้อยแล้วนะครับก็คือจะเป็นของขั้นตอนการขัดสีและเคลือบสีให้กับรถลูกค้านะครับซึ่งก่อนที่จะขัดสีตัวนี้คือเราได้มีการวัดค่าความหนาของสีทุกชิ้นนะครับที่เป็นชิ้นส่วนเป็นโลหะนะครับและอลูตัวนี้นะครับซึ่งค่าความหนาของสีตัวนี้นะครับก็ที่เราวัดได้ก็อยู่ที่ประมาณ100กว่าไมครอนนะครับหรือบางชิ้นอาจจะสำหรับรถใหม่ก็
ค่าความหนาของสีก็อยู่ที่ประมาณ100 กว่าเหมือนกันนะครับซึ่งค่าความหนาสีที่เราหลังจากที่เราทำไปแล้วเนี่ยก็คือยังอยู่ในค่ามาตรฐานอยู่นะครับ My hair gonna change my name. See you later, alligator. Take a message off the radar. I don't owe you any favors. So see you later, alligator. 'Cause I'm gone, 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 gone. Yeah, I'm gone, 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 gone. 'Cause I'm gone, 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 gone. Yeah, I'm gone, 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 gone. So see you later, alligator. Bye-bye. Ex prom queen trying to disappear. I'ma spit out my milk, never shed a tear. 'Cause I played the part and it never worked. And it's way more fun living in the dirt. Ain't no crime, baby. ตื่นเต้นมากวันนี้เรามารับน้องมะลินะครับฝากทำไว้ที่ Porsche Center บางนานะครับฝากพี่สงกรานต์ไว้ ครับ นะครับสวัสดีครับ ครับ สวัสดีครับพี่นี่มัน3 อาทิตย์ยังไม่3 อาทิตย์ดีป่ะ ประมาณนั้น ประมาณ3 อาทิตย์ ใช่ครับ เร็วมากนะครับสำหรับพ่นสีเกิดมาไม่เคยทำสีรถเร็วขนาดนี้มาก่อนเลย โปรเซสการทำงานตัวนี้ค่อนข้างเร็วนะครับ ครับ เพราะว่ารถของคุณอู๋ คันนี้ เนี่ย ฮะ ก็คืออายุยังไม่เยอะมาก อ๋อครับ เวลาการรื้อชิ้นส่วนต่างๆเนี่ยความเสียหายของชิ้นส่วนเนี่ยค่อนข้างน้อย พลาสติกมันยังไม่กรอบเนาะ ใช่ครับยังไม่กรอบมันก็เลยสามารถทำงานได้ง่ายขึ้น อ๋อ และอีกอย่างหนึงก็คือพื้นสีเดิมนะครับแทบจะไม่เคยทำสีเลยยังไม่เคยผ่านการทำสี อ๋อ มาเลย โอเคคือ first paint เลยแหละพูด ใช่ ง่ายๆ แล้วการทำสีเตรียมพื้นมันจะง่ายขึ้น ครับ ตัวนี้นะครับ อ๋อ ใช่มีความระยะเวลามันก็เลยเร็วขึ้น อ๋อครับ ครับ แล้วอันนี้เดี๋ยวมาดูที่รถกันดีกว่าว่า ครับ เราทำอะไรกันบ้าง อันเนี้ยคือเขาเรียกว่าภาษาคนเล่นรถเรียกอาบน้ำเนาะคือจริงๆทำ เปลี่ แค่ ยน ข้า สี งนอก ใหม่ใช่ครับ คือไม่ได้ถอดเครื่อง ไม่ได้ถอดภายในไม่ได้ถอดอะไรมาทำสี ใช่ครับไม่ได้ถอดภายในทำสี แต่เราจะเก็บบริเวณขอบชิ้นส่วนที่มองเห็นได้ง่ายอันนี้เราจะพ่นสีให้ไปด้วย ครับ นะครับ เช่นพวกขอบประตูนี่คือเปิดมาคือ เปิดมาก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถเลยครับ เพราะว่าข้างในซุ้มเสริมรถใหม่ๆมันเป็นพลาสติกอยู่แล้วเนาะมันก็ไม่ใช่ ใช่ ปัญ ครับ หาอะไร นี่ครับ อ๋อนี่ไงเปิดมาปุ๊บสีเดียวกับตัวรถหมดเลย ใช่ครับทั้งเสา เปิดมาอย่างนี้เห็นไหมอ๋อข้างในลึกๆจริงๆก็อาจจะเห็นเนาะ ใช่ ที่ถอดอันไหนบ้างครับสงกรานต์ถอดอันไหนบ้างค ชิ้น รับ ส่วนที่ถอดก็คือจะเป็นประตูหน้าซ้ายขวา ครับ นะครับฝากระโปรง ครับ นะครับแล้วก็บังโคลนหน้าซ้ายขวา ครับ แล้วก็มี คิ้วเนี่ยถอดหมดแล้ว ฝาท้ายใช่ครับส่วน ครับ คิ้วล้อนี่ก็ถอดอยู่แล้ว ฝาท้ายถอดด้วยไหม ฝาท้ายถอดด้วยค อ๋ รั อบ ถอดด้วย ใช่ครับ งั้นเดี๋ยวเรามาดู ข้างหน้าข้างหลังกันหน่อย เนี่ยครับคือรถเนี่ยมันจะมองเห็นร่องระหว่างฝาเข้าไปเนี่ยพอเราเปิดมาปุ๊บเนี่ยฮะคุณสงกรานต์เขาเปิดถอดพ่นให้หมด ใช่ครับผม ครับอย่างนี้ที่เขาเรียกบังพ่นหรือเปล่า ใช่ครับเราจะ คล้ายๆอย่างนั้นใช่ไหม คล้ายๆแบบนั้นครับ คือเคแมนอาจจะง่ายหน่อยเพราะห้องเครื่องมันอยู่ข้างในคือถ้าไม่ไป ถูก เปิ ครั ด บ รื้อจริง ๆ มันไม่เห็น ใช่ครับใช่ครับ อ่าโอเคนี่ลูกยางอ๋อนี่อันเดิมดีโอเคคือไม่รู้ว่าในวิดีโอในกล้องจะเห็นเหมือนของจริงก็มันนะนี่ยังกับแบบเหมือนได้รถใหม่ แล้วก็ระหว่างที่กลับมารอทำสีเนี่ยผมไปซื้อกล่องรูปแลก ครับ อันใหม่มา เพราะเดิมเนี่ยเราทำแบบตอนนั้นใช้เดินทางก็กะว่าเป็นกล่องเดินทางยกขึ้น ยก มือ ขึ้นยกลง ยกขึ้นยกลงแต่พอไปเดินทางจริงๆแล้วปรากฏว่าไม่ได้ยกเลย ใช่ครับ ก็เลยกลับมาทำกล่องซื้อกล่องใส่แล้วก็รบกวนส่งมาให้ทางนี้พ่นสีให้ด้วย พ่นสีให้ใช่ครับ ยากไหมกล่องไม่น่าเนาะ กล่องก็ไม่ยากครับตัวนี้ เพราะว่าเราพ่นสามารถเตรียมพื้นแล้วก็พ่นได้เลยมันต้อง ครับ เก็บ มันสีขาวเหมือนกันน่ะ สีขาวเหมือนกัน นี่ถ้ามาดูข้างในนะครับก็มุมพวกเนี้ยจะเก็บกิฟต์หมดเลย ก็จะเหลือแต่ฝาในเนี่ยที่เป็นสีขาว เพราะว่ามันมีสติกเกอร์ธงชาติที่ผมแปะไว้ตั้งแต่สมัย ใช่ครับ ตอนที่ผมเดินทางไปที่สตุตการ์ดแล้วผม ครั ไม่ บ อยากแกะ ใช่ ไม่อยากแกะแปะใหม่เนี่ยมัน ก็ จะ เลย มีพวกพาสต่างๆนะที่ไปอันนี้ปอร์เช่คลับดอยชแลนด์เขาก็แปะมาให้อะไรอย่างเงี้ย ผมเลยไม่อยากแกะ ใช่คง นะครับ คงของเดิมไว้ ครับก็แต่ว่าภายในเนี่ยมองข้างนอกเนี่ยดูไม่ออกเพราะล่อง ดู มั ไม่ น ออก จะทำสีมาหมด ใช่ครับ กันชนถอด กันชนถอดครับ กันชนหน้าหลัง หน้าหลังถอด ไฟน้อยผมไปโอ้เปลี่ยนยางอันนี้ให้ด้วยขอบคุณนะครับ
ชิ้นไหนทำยากสุดครับ ชิ้นไหนใช่ไหมครับ ก็จะเป็นชิ้นของส่วนของปีฝากระโปรงนะครับ แล้วก็ตรงประตู อ๋อเหรอครับ ใช่ยาก เพราะผมกลับนึกว่าแบบกันชนหลังคาไม่ใช่ กันชนนี่ไม่ขนาดเพราะกันชนนี่มันเป็นพลาสติกเวลาพลาสติกเนี่ยการเตรียมพื้นตามอะไรเนี่ยคือมันสามารถที่จะเตรียมได้เลย ไม่ใช่แต่ว่าพวกฝากระโปรงตัวเนี้ยคือกับประตูเนี่ยคือมันมีเขาเรียกว่ามันมีเนื้อของสีเก่าอยู่ เวลาผมเตรียมพื้นเนี่ยผมต้องขัดของเก่าออกให้ค่อนข้างให้บางที่สุด เพื่อว่าให้ความหนาของสีให้มันอยู่ในค่าของมาตรฐานไม่ให้มันเกินมาก อ๋อคืออันนี้คือเรียกว่าถ้าเอาเครื่องวัดสีมาวัดเนี่ยก็ ครับ จะได้ค่ามาตรฐานเลยจะหนาวันนี้หน่อย ได้ค่ามาตรฐาน อ๋อ คือไม่เกิน200เลยไม่เกิน200ครับ อ๋อบ างชิ้นอาจจะไม่ถึง100ด้วยซ้ำไป โอ้ ยังทำให้ ก็คือปกติถ้าผมไปเรียกว่าไปอาบน้ำแล้วกันอู่ ครับ ทั่วไปอ่ะเขาก็จะแบบเหมือนขัดให้มันพ่นสีติดแล้วก็พ่นเลย แล้วก็พ่นเลย อ๋อแต่อันนี้คือ ไม่ ขั ได้ ด วัด เพื่อให้บางเลยเพื่อให้เวลาวัด บงที่สุด อ๋อ ใช่แล้วเราก็วัดที่นึงเพราะว่าจะไม่ให้มันเกินเหมือนกับรถใหม่ ครับ นะครับ แล้วมีชิ้นไหนพังที่หน้าตอน หรือมาถ่ายต้องเปลี่ยนอะไรใหม่ไหมครับ สำหรับเปลี่ยนก็มีซ่อมอยู่บางชิ้นนะครับ ครับ ก็คือบริเวณคิ้วตรงนี้ อ๋อ เพ ครับ ราะว่ามันอาจจะมีกระแทกมาบ้างอะไรบ้าง อ๋ ผ อ มเลย ใช่ ส่ง ใช่ ซ่อมให้นี่ตัวนั้น มันต้องมีบ้างแหละครับเพราะว่า ใช่ เดินทางไป 20,000 กิโลครึ่งโลกมันต้องมีพังบ้าง อาจจะมีกระแทกบ้างนิดหน่อย ครับ แต่ว่าเราก็ซ่อมได้อยู่ อ๋อครับแล้วอะไรโรงงานอะไรแฟคทอรี่จริงๆมีอะไรต้องเปลี่ยนไหมคันนี้ ตัวนี้ยังไม่มี โอ้ดี ไม่มีเลยครับไม่มีแค่ตัวชิ้นลูกยางรองฝาท้ายนิดหนึงแค่นั้นเองที่ว่ามันเริ่มเสื่อมสภาพ ใช่เห็นแล้วมันใหม่ เริ่มเปื่อย กิ๊บเลย ใช่ ก็มาทำสีที่อู่ปาเช่ก็ดีอย่างนี้นะครับไม่ต้องห่วงเรื่องอะไร ครับ เราได้ของแท้ด้วย ครับมีอะไรนิดนึงก็มันก็เคลียร์กันง่าย ใช่ครับ พอสีสวยขนาดนี้แล้วทำใจยากเลยนะ จะกลับไปติดสติ๊กเกอร์ดีไหมเนี่ย แต่สีมันสวยเหลือเกินตอนแรกกะว่าจะเก็บไว้แบบนั้นเลย แต่ว่าผมพอเห็นสีแบบนี้แล้ว เดี๋ยวขอไปทำใจเรื่องติดสติ๊กเกอร์ก่อน สีตัวเฉดใหม่เลยครับกรีน เฉดกรีน เฉด เลย กรีนเมทัลลิก ครับจริงๆ อยากทำสีนี้นะตอนออกไปแล้วล่ะ แต่ว่ามันหาสติกเกอร์เทียบไม่ได้เท่านั้นก็เลยกลับมาก็เลยฝังใจว่าเดี๋ยวกลับมาจะทำสีนี้ แต่ดีนะครับที่เลือกสีนี้ เพราะว่าผมสามารถโค้ดสีการผสมสีของโค้ดจากโรงงานของ Porsche ได้เลยมันง่ายได้เลย แต่ว่าถ้าเกิดมันเป็นสติกเกอร์ตอนที่ติดครั้งแรกมาตัวเนี้ยเวลาเราจะหาโค้ดสีตรงนั้นหาค่อนข้างยาก ใช่เพราะมันไม่ใช่สีมาตรฐาน ใช่ครับ ก็จะ ต่อย าก ให้ นิดนึง จะให้ผมผสมใหม่แบบใกล้เคียงโค้ดมันก็จะไม่ตรงตามของ Porsche เขา คือจริงๆต้องบอกก่อนนะว่าจริงๆคุณสงกรานต์เขาผสมให้ผมดูแล้วนะสีที่แบบลอกจากสีตัวสติกเกอร์เขาก็ทำได้นะคือถ้าจะให้ทำผสมก็ได้แต่ว่า ใช่ครับ พอมาถึงมีขั้นตอนของการต้องเลือกสีต้องอะไรแล้ว ดูแล้วมันมีความไม่แน่ใจก็เลยบอกเอาเซฟเนี่ยแล้วก็สิ่งที่อยากได้อยู่แล้วด้วยก็คือเอาสีเฉดกรีนของเฉดกรีน ใช่ ของดาก้าเลย กล้า นะครับก็ตอนนี้ก็ดูเท่มากครับคุณสงกรานต์ครับแล้วตอนเนี้ยถ้าเกิดมีคนอยากมากลับสีแบบนี้บ้างเนี่ยคิวยาวไหม คิวไม่ยาวครับ อ๋อ ก็ตรงนี้คือสามารถเข้าได้เลย โอ้โอเค มาเราผมก็จะทำให้เลยตรงนี้นะครับ ก็จริงๆเอามาดูพื้นเพกันนิดนึงก่อนก็จะดี ใช่ จะได้ ใช่ ไม่พลาด ใช่ แล้วค่าใช้จ่าย เดี๋ยวต้องมีคนถาม สำหรับรถ ประมาณ ขนาดเล็กก็อยู่ประมาณ 200,000 กว่าบาท ก็คือ อยู่ประมาณ 250,000 ประมาณนี้ เคแมน ใช่ครับ 911 อะไรพวกนี้ ใช่ค เล็ รับ กหน่อย ใช่ครับ แล้วถ้าเป็น SUV อย่างคาเยนมาคาร์ ก็อยู่ประมาณ 300,000 ประมาณนั้นใช่ครับ คืออันเนี้ยเป็นรายการที่เราเปลี่ยนสีเนี่ยทำโดย professional ที่ศูนย์ปอร์เช่ ใช่ครับ แต่ว่ายังไงไอ้ในใบเกิดอะที่มันเกิดมาเป็นสีขาวในประวัติของตัวปอร์เช่เนี่ยเราเปลี่ยนเขาไม่ได้ ถูกครับเปลี่ยนก็ไม่ได้ รถก็จะในประวัติก็จะเป็นสี เป็นสีขาวอยู่ เพียงแต่ว่ามันจะมีหลักฐานการทำสีว่าเปลี่ยนสีที่นี่ ใช่ครับ อะไรอย่าง มี นี้ ประวัติการเปลี่ยนสีของศูนย์ปอร์เช่ครับ ขาวอ๋อโอเคดีเลยครับดีเลยก็อุ่นใจนะฮะ ครับ เปลี่ยนสีอย่างนี้มาตรฐานผมคงไม่ถามเรื่องคลาสสิกการ์ดนะเพราะจริงๆคันนี้ตอนเดินทางก่อนเดินทางตอนซื้อมาไปทำคลาสสิกการ์ดเลย แล้วก็ตอนนั้นก็ได้ผลประโยชน์ของการเรียกว่าค่าลดหย่อนในการซ่อม ช่วงล่างอะไรพวกเนี้ย ครับ ก็ on top ไปอีก 10% คันนี้เป็นรถPorsche Thailand อยู่แล้ว ก็เลยกลายเป็นทั้งค่าแรงค่าอะไหล่อะลด 40%ซึ่งถูกมากใช่ ใช่ แต่ว่าตอนนี้ไปใส่โฟมเปลี่ยนสีอะไรผมว่าใส่จะหลุดคลาสสิกการ์ดแล้วล่ะปีนี้ มันต้องทำทุกปี
ก็ ใช่ต้องต่อทุกปีครับ ก็เนี่ยมันเปลี่ยนคือสีไม่รู้แต่ว่าโป่งน่าจะโดนแล้วก็ผมเปลี่ยนพวงมาลัยด้วยน่าจะโดนเรื่องเซฟตี้แหละแล้วก็ผมเปลี่ยนเบาะน่าจะโดนเรื่องเซฟตี้ก็ไม่น่ารอด โอ้นี่ทำให้ถึงข้างในเลยนะ ที่เราห่วงกันตอนนั้นคือตอนไปตรงนี้เราพ่นเป็นสติกเกอร์ไป ใช่ครับ นะฮะนี่กลับมาก็รีบพ่นให้หมดเลย สวยงามมากเยี่ยมอันนี้ถ้าแกะสติกเกอร์ตัวนี้ออกมาข้างในก็น่าจะยังมีสีขาวอยู่ เป็น นิด สี นึง ขาวอยู่ครับผม ครับอันนี้คือสติกเกอร์โรงงานนะครับทางนี้เขาก็ไม่ได้แกะเขาเรียกว่าเทคนิคบังพ่น ถูกครับ ก็คือปิดเทปเอาไว้แล้วก็พ่นแล้วก็พอลอกเทปออกมาไอ้พวกสติกเกอร์โรงงานต่างๆให้อยู่ครบคำถามสุดท้ายอย่างนี้ถ้าเกิดอยากจะกลับสีเดิม ครับ ทำได้ไหมแล้ว process มันเหมือนเดิมไหมแล้วมันทำให้สีหนาไหม ทำได้ครับทำได้ฮะปรับสีเดิมทำได้เพราะว่าของที่เราทำตัวนี้คือความหนาของสีไม่ยังบางอยู่สามารถมันก็ยังเราสามารถที่จะทำให้มันอยู่ในเกณฑ์ให้ได้อยู่ อ๋อก็คือจะเข้าสเต็ปเดิมก็คือว่า ใช่ครับ ลอกสีขัดบาง ถูกครับ แล้วค่อยพ่น ถูกครับได้พ่นอีกที นี่ก็กึ่งๆจะทำสีใหม่แล้วนะเนี่ย ใช่ อย่างนี้ไม่เรียกอาบน้ำแล้วนะ เหมื เนี่ อย นเหมือนทำสีใหม่เลยครับตัวเนี้ยแต่ว่าเพียงแต่ว่าเราไม่ได้ทำต้องรื้อเบาะรื้ออะไรภายในแค่นั้นเอง เพราะปกติอาบน้ำแล้วมันจะหนา ใช่ครับอาบน้ำนี่คือเขาจะพ่นแบบทับไปเลยเขาจะไม่เตรียมพื้นแบบบางขนาดนี้ โอ้โห นี่ขนาดเตรียมพื้นบางแค่3 อาทิตย์เองเหรอเนี่ยเร็วมากอ่ะ โอเค ขอบคุณนะครับงั้นเดี๋ยวไหนๆวันนี้มารับรถเดี๋ยวเราติดสติกเกอร์กันหน่อย ใช่ไหมว่ารถคันนี้มาจากสตุตการ์ดเยี่ยม ขอบคุณนะครับคุณสงกรานต์ ด้วยความยินดีเลยครับผม ครับเดี๋ยวพอดีไหนๆก็นั่นแล้วก็เรามาทำใบรับรถดีกว่าเมื่อกี้มาถึงแล้วผมได้ดูก่อนแล้วนะใบรับรถมันน่าสนใจมาก มาดูกันดีกว่า อันนี้จะเป็นที่ผมวัดความหนาของสีให้ อ๋อ ว่าแต่ ครั ละ บ ชิ้นงานความหนาเท่าไหร่ ซึ่งเราก็จะมีที่ผมแจ้งว่าก็คือฝากระโปรงหน้าบางคนหน้าซ้ายตัวนี้กับประตูหน้าซ้ายที่ว่ามันจะทำยากนิดนึงเพราะว่าของเดิมมันค่อนข้างหนา มันลุยมาเยอะอ่ะแล้ว ใช่ เดิมเขาน่าจะเคยสาดสีมารอบนึงแล้ว ถู ด้ว ก ย ครับมันก็เลย เฉพาะ ทำยก หัวนะเห็นชัดๆเลยนะ ใช่ครับใช่ครับมันก็เลยทำให้ความหนาสีผมก็เลยพยายามอยากให้มันเกิน 200 เพราะว่ารถใหม่ก็อยู่ประมาณ100 กว่าแต่ว่าไม่เกิน 200 ครับครับ เพราะว่าบางชิ้นก็บางมากไม่เคยทำสีเลย อย่างเช่น ฝากระโปรงหลังไง ใช่ฝากระโปรงหลัง53เองครับตัวนี้ครับ53เองนะครับแล้วก็บางคนมากกว่าพวกเนี้ยอันนี้ไม่ถึง100เลยชิ้นเลยแค่3ชิ้นที่ ซึ่งสำหรับรถที่เรียกว่าเดินทางมาครึ่งโลกขนาดนี้จริงๆมันน่าจะมีสะเก็ดหินมีอะไร ใช่ สาหัส ครับ กว่านี้ ถูกครับ ก็คันนี้ติดฟิล์มโปรเทคชั่นไปตอนก่อนไปก็น่าจะช่วยได้พอสมควรเนาะ ถูกครับถ้าติดฟิล์มติดอันนี้เราก็จะช่วยได้เลยตรงนี้ นี่นะครับ เราอาจจะคิดว่าถึงเวลารถมีรอยเราก็ทำสีเอาอย่างเดียวเนี่ยมันจะมีเรื่องความหนาทีนี้ผมก็จริงๆก็ไม่ใช่ professional เรื่องด้านทางสีนะแต่ผมรู้ว่าเขามีการวัดเวิร์ดอะไรเนี่ยโชคดีมากเลยที่มาทำที่นี่เพราะว่าทาง Porsche Center บางนาเนี่ยเขามีการวัดแล้วก็คิดเผื่อลูกค้าให้เลยนะ ขอบคุณนะครับ มีความยินดี ขอบคุณจริงๆโอเค เดี๋ยวเรากลับไปลองขับกันดูแล้วเดี๋ยวมารีวิวกล่องเกลึงที่ใส่ใหม่ เวลาทำสีรถเนี่ยอย่างพวกเซ็นเซอร์ถ่ายหลังเนี้ยมันจะเนียนคือไม่ได้สติกเกอร์ไม่ได้ไม่ดีนะดีแต่อย่างเงี้ยมันจะเนียนเห็นไหมมันมีร่องอะไรแบบชัดเจนมาก ตอนแรกกะว่าเปลี่ยนสีแล้วใช้เลย แต่คิดว่าเห็นสีแล้วเดี๋ยวไปรับสติกเกอร์ใส่อีกทีดีกว่าเสียดายคือยิ่งพอรู้ว่าถ้ามีการโปรเทคสีอะไรต่างๆมาแล้วเนี่ยมันช่วยในการซ่อมบำรุงหรืออะไรต่างๆเนี่ยทำให้คิดว่าเดี๋ยว Midas Window Film เจอกันนุกระวังตัวไว้เดี๋ยวเอากลับไปรับใหม่วางด้วยนะเธอไม่น่าเชื่อเนี่ยกระจกหน้าก็ไม่แตกนะครับไฟเฟยไม่มีแตกสักดวงนะดีใจอ่ะเหมือนเจอเพื่อนเก่าที่รักษาตัวหายแล้วเดี๋ยวไปซ่ากันใหม่
ตายแล้ว อุปกรณ์แคมปิ้งของเรายังอยู่ คือ DIY นะ เนี่ย คือพูดตั้งแต่ตอนทำรถแล้วล่ะว่าชิ้นเนี้ยถ้าต้องซื้อใหม่เนี่ยชิ้นเนี้ยไอเฉพาะกิ๊บล็อกข้างในเนี้ยมัน 20,000 กว่าบาทหรืออะไรก็ไม่รู้ว่า 2-3 หมื่นบาทเนี่ยตัวเนี้ยเนี่ยตัวเนี้ยตัวล็อกตัวเนี้ยผมก็ช่างมันแล้วกันเอาสปริงเหนี่ยวไว้แบบนี้ก็ดูเท่ดีดูซิ่งดีเป็นรถแข่งนะเอาสปริงเหนี่ยวไว้ เต้นอูดูโอ powered by Tross Tross Roll On Shower Blast ทุก move หอม fresh reset ความสดชื่น Midas Window Film เบียร์สิงห์ยางมิชลินยางที่เต้นอูดูโอเลือกใช้ Heritage Motoring Club, automotive inspired enthusiasts.